ยามเย็นของฤดูร้อนแม่น้ำสแกกรังไหลเอื่อยลมอุ่นๆพัดใบโพไว้เบาๆสามเกลอเดินทางมาถึงบ้านไม้เก่าแก่ริมตลิ่งผ่านสะพานไม้แคบๆที่ทอดลงไปยังท่าเรือพวกเขาวางกระเป๋าพักเหนื่อยและเริ่มชื่นชมบรรยากาศอันเงียบสงบในขณะที่เพื่อนบ้านเล่าเรื่องตำนานของหญิงสาวที่ยังคงรอคำสัญญาจากใครบางคนอยู่ริมแม่น้ำอารมณ์ของบ้านเปลี่ยนไปอย่างช้าๆจากรอยยิ้มเป็นความนิ่งอันน่าอึดอัดที่ค่อยๆก่อตัวเงียบผิดปกติดวงตาเขามองไปยังผืนน้ำราวกับบางอย่างในอดีตเริ่มขยับมาในความทรงจำยามค่ำมาเยือนบ้านไม้เริ่มถูกโอบล้อมด้วยเสียงแมลงกลางคืนและสายลมที่หนาวขึ้นมาอย่างรวดเร็วแกมตั้งกล้องไว้ที่ท่าน้ำหวังจับภาพบางอย่างที่คนอื่นไม่อาจเห็นส่วนพีทเดินสำรวจรอบบ้านอย่างร่าเริงก่อนจะเงียบลงทันทีที่ได้ยินเสียงบางอย่างคล้ายเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วผ่านลำไม้ไผ่เงาของหญิงสาวในชุดไทยปรากฏขึ้นเพียงชั่วครู่แล้วหายวับไปพร้อมกับสายลมพีทรีบวิ่งกลับมาบอกทุกคนแต่ไม่มีใครเชื่อจนเมื่อตุ๊กตาชุดไทยเปียกน้ำลอยมาติดตรงท่าน้ำและกล้องของแกมที่ไร้ใครแตะกลับขยับเองโดยไม่มีเหตุผลในความเงียบเริ่มเดินแยกตัวออกไปยังปลายสะพานไม้ปลายท่าน้ำเงียบงันเกินความจริงหมอกบางเริ่มคลุมผิวน้ำร่างของหญิงสาวค่อยๆปรากฏขึ้นในความมืดเธอยืนอยู่ใต้ต้นโพที่เงียบสนิทผมยาวคลุมใบหน้าหยดน้ำไหลจากปลายผมลงสู่พื้นไม้เธอไม่ได้เคลื่อนไหวไม่มีเสียงใดจากปากของเธอมีเพียงแววตาและลมหายใจแผ่วที่เหมือนจะตั้งคำถามว่าคนที่เธอเฝ้ารอจะกลับมาจริงไหมผิวน้ำสะท้อนภาพที่ไม่มีใครคาดคิดภาพของหญิงสาวที่ถูกกักขังในเรือนไม้ร้องไห้แบบเงียบๆกับจดหมายที่ไม่มีคนตอบก่อนจะค่อยๆก้าวลงไปในน้ำในคืนหนึ่งที่ไม่มีแม้แต่กระทั่งแสงดาวน้ำตาของหยดลงบนไม้เขาก้มหน้าราวกับขอโทษทั้งต่อหน้าเธอและต่ออดีตของตัวเองเธอยิ้มจางๆก่อนจะสลายไปในหมอกที่ลอยต่ำเหนือแม่น้ำเช้าวันต่อมาสามเกลอกำลังเก็บของเตรียมกลับกรุงเทพแสงแดดยามเช้าสาดผ่านร่องไม้ลงมาในห้องนอนเก่าๆที่พวกเขานอนค้างคืนเปิดกระเป๋าและพบว่ามีตุ๊กตาชุดไทยตัวเดิมวางอยู่ข้างในนั้นข้างในมีซองจดหมายสีซีดบนหน้าซองเขียนด้วยลายมือจางๆว่าฝากให้เขาคนที่ฉันรอไม่มีใครพูดอะไรทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ใช่ความฝันแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเอามาเล่าต่ออย่างล้อเล่นทั้งสามเดินออกจากบ้านไม้หลังนั้นโดยไม่หันกลับไปมองอีกทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบสุดท้ายที่แผ่วเบาพอจะได้ยินเฉพาะคนที่เคยสัญญาไว้ขอบใจนะและหากใครมีเรื่องราวหลอนๆและอยากให้เรานำมาเล่าต่อสามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่เพจสามเกลอเจอผีหรือคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ description คอมเมนต์ไหนโดนใจและคนไลค์เยอะสุดเราจะเอามาทำต่อ